ยังกรองมาตัวนะอ๋อได้สมบูรณ์ดีนะนู่นรู้
ว่าใบมันพุ่งใบจะปุกมันไงใบเลยเมื่อไงว่าฟังใจอยู่ใบแท้ต้องมาแข็งใบไงอันเท่ใบไงใจจะดีประมาณใบที่เราเป็นตะกร้ำลายที่เขาบัดเลยเขาบัดเป็นใบตองเขาเห็นแบบเชื่อได้ต่ออันนี้บ้านเพลกลองกองอันนี้บ้านเพลกองรีดอยู่ไงอยู่ที่กองรีดนี่ครับเพลกเลยพื้นที่จะเป็นได้นั่นเพลกละอะไรกันใช่เลยช่วงที่กองอันเทอันนี้ไงพวกกุ้งคืนดีจับอะไรไว้กำลังกองนี้ควายนี่ไงควายละก้ากาได้กลมใหญ่มันทอดดีที่ตรงได้แต่ที่ว่าต่อมาเกลียดดี